take me. สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนัทชาแนลเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกเสียงตบมุกหรือเสียงเอฟเฟกต์ที่เอาไว้เวลาเล่นในโปรแกรมวิดีโอเนาะเวลาตัดต่อวิดีโอเนาะเวลาเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้เนาะเสียงเนาะก็เดี๋ยวลิงก์โหลดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะเวลาเรากดลิงก์โหลดที่ใต้คลิปแล้วมันจะเข้ามาหน้าจอนี้นะครับให้กดตัวนี้ได้เลยให้กดตัวนี้ได้เลยกดตัวนี้เสร็จแล้วก็ทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าใช้ไม่ได้ยังไงก็มาทิ้งผมบอกไว้ใต้คลิปผมเดี๋ยวผมจะมาขออีกทีเนาะผมบอกว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ